สวัสดีครับมาเล่นกันอีกแล้วใน ROV ตัวอะไรวะตัวเนี้ยจำไม่ได้ ชื่อมันชื่ออะไรวะปกติเรียกแต่แม่บ้านแม่บ้านแม่งดูชุดมันเด็บเหมือนแม่บ้านเลยนี่ถ้าเปลี่ยนจากดาบเป็นไม้กวาดนี่ใช่เลยใช่เลยทุยพูดไม่ชัดอีกอะนี่เพื่อนกูด่ากันแล้วไงเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเฮ็ดเคไม่ได้เล่นเฮียมึงด่ากันแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหโอ้โหแพ้มันนี่ขายหน้านะเฮ้ยแม่กูละเครียดเจอเพื่อนแบบนี้กูละเครียดเลยทำไมต้องมาเจอช้างเลยวะเจอตัวอื่นเพราะว่าเนี่ยเบื่อสกิลช้างมากเลยเดี๋ยวเวลามันใส่สกิลแล้วมันไม่ติดสถานะแล้วมันก็วิ่งเร็วด้วยนี่ไงนี่ไงสกิลดีนะนี่ไงเอาวะล่ะเอาวะล่ะเพื่อนเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมึงกล้าเปล่าโธ่ต่อไม่ไปก่อนนี่ไงช้างมาอีกรอบว่าช้างช้างมาดิช้างช้างเร็วช้างเดี๋ยวแอบในป้อมให้ เกมนี้มันเกมซ่อนแอบช้างมึงโดนแน่เฮ้ยนาคอนนี่ว่ะช้างยังไงวะไม่ค่อยไม่ค่อยมานาคอนหายนะเพื่อนไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะโหแม่ยังทะเลาะกันไม่เสร็จตายแล้วแพ้ได้ไงล่ะแม่งภาษามาอย่างนี้แล้วช้างเนี่ยเจงเนี่ยถอยโดยเพื่อนนี่ไงเอาไว้ล่ะช้างเฮ้ยเบื่อสกิลมันยังเลยผมชอบสกิลมันติดตัวนี้มากเลยแม่งอลังการดีแรงด้วยช้างมาอีกรอบป่ะเพื่อนเร็วนี่อ่ะช้างมาดิเพื่อนถอยไหมโถเพื่อนแม่งนี่มึงกับกูก็อยู่กันมานานแล้วไปช้างสนใจจะแลกไลน์กันหน่อยไหม ดูเลนล่างก็บอกกันสนุกสนานเลยดูเลนกูดิทำไมชีวิตมันแสนโดดเดี่ยวเดียวดายจังวะดูดิสนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ดูเลนกูดินี่ไงช้างมึงบวกกับกูหน่อยเถอะเนี่ยมันจะไม่เล้าใจทิมไม่ได้นาคอสมาเสือกไหมล่ะเสียวนาคอสมากเลยช้างมึงไม่กลับบ้านกูก็ไม่กลับเอาไหมล่ะนี่ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านี่ไงช้างมาดิโอ้โหช้างจะหนีไปไหนวะเฮ้ยทิ้งเลนไม่ได้ด้วยทิ้งเลนไปนี่ป้อมกูแหกแน่เลยต้องอยู่กับมันอีกนานมีความง่วงเหงานอนมากเออเมื่อไหร่จะได้ฆ่ากันไหมเนี่ยมึงกับกูเนี่ยฮะมันถามตรงนี่พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปมึงไปนี่ไงอันติมากเลยไม่ได้ใช้ทีหนึ่งมันไส้แม่งกลับบ้านแม่งเลยมาเลยมาเลยกูช้
ช้างกวนยังวะเข้ามาบ้าอ๋อไม่ทันละเรียบร้อยบ้านกูแหกกลัวนี่ไงว่าแล้วบ้านกูช้างมึงทำอะไรบ้านกูบ้านกูใบแตกรอดตายขืนแต่นี่โดนเพื่อนด่าแน่เลยนี่พุ่งเข้าไปไหมจะเอาเฮ้ยมันไส้เอาว่าเสือนอคอสมาเสือกอะกวนตัวเดียวกวนนาคอสอะเพราะตัวอื่นมันไม่ค่อยมาหรอกเมื่อกี้ใครได้มังกรวะเราหรือมันวะนั่นไงกูว่าแล้วนาคอสมึงกูขอโทษเพื่อนที่หลังจะไม่ทำแล้วครับอย่าทำผมอย่าฆ่าผมอย่านะผู้ใจร้ายเลวเว้ยเดี๋ยวได้มึงแกนี่ต้องชำระเจอกูแน่โอ้โหสกินสวยอ่ะรอเลี้ยวนี่ไงไอ้ไวโอเลตกูเรียบร้อยคือไปเพื่อรอเลี้ยวกับไอเซลฟิตมันชื่ออะไรวะเซลฟี่เซลฟิตใช่ปะวะสกินฮาโลวีนทั้งคู่เลยอ่ะพี่ชายกับพี่สาวผมเองแหละคนเขามีตังค์กันป้อมมันดิป้อมดิโอ้โหนาคอนมาเนี่ยโอ้โหกูละเซ็งเฮ้ยโอ้ยเพื่อนขอโทษไปล่ะเขาผิดไปแล้วอย่าทำเขาเลยทีหลังก็จะไม่ทำอีกแล้วครับคลองมากเลยดีไหมฮะเดี๋ยวเถอะฆ่ามันบวกเลยจังหวะนี้ต้องหมดแล้วเพื่อนต้องไล่หมดแล้วอุ๊บไปเด้ตกไปเด้แพนด้ามีว่าทีมเนี้ยแพนด้ามันตายไปแล้วนี่หว่าสกินสวยจริงๆในสองคนนี้เนี่ยสุดยอดอะนี่มันยังทะเลาะกันไม่เสร็จไงเนี่ยบ้านมันไม่ได้จะแหกวะเนี่ยจะได้ไปเลนอื่นนาทีนึงบ้านไม่แหกไม่ยอมไปไหนหรอกต้องแหกแล้วจังหวะเนี่ยต้องแหกแล้วปอมต้องแตกแล้วเพื่อนเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกเพื่อนคนละระดับกันมา1-1กูไม่กลัว กูกลัวหมาหมู่ฟ้าไปเดโอ้โหบวกเลยเพื่อนบวกเลยเอามันโอ้มันไม่เอาอ่ะมันไม่กล้าบวกว่ะเฮ้ยช้างโอ้โหช้างสายดันป้อมกูละเครียดเลยโอ้โหแตกไหมล่ะเพื่อนงานบ้านกูแหกไหมล่ะโอ้ยช้างเอ้ยช้างบ้านกูไอ้ช้างเฮ้ยเอี้ยแม่งไอ้ช้างกวนนั่นตีนเดี๋ยวถ้ามึงแอบมึงคิดว่ามิดเหรอนะฮะมึงแอบทำไมโอ้ยนาคอสอีกเอาแกแม่งคู่หูกันหรือเปล่าวะโอ้โหแหลกโอ้โหเขาขอโทษอย่าทำเขาช้างเขาพี่ไปแล้วเฮ้ยเพื่อนมาฆ่ามันดิฆ่ามันแพนด้าฆ่ามันเร็ว
สวยสวยไปสวยแหมมันช้างก็ลงปงปากดีได้เราชนะ เมื่อไหร่ปั้มบนจะแตกวะเนี่ยกูละเซ็งยังเลยโอ้ไม่ได้แดกกูหรอกเพื่อนกูบอกแล้วมันคนละระดับกันฟาดหน้าไปทีนึงเลยฟาดหน้าไปทีนึงเลยฟาดไปดิเอ้ยสมเล่นกับใครมาเล่นกับแพนด้ากูอะไรวะเนี่ยเดี๋ยววับกลับบ้านก่อนแป๊บนึงออกอะไรดีวะจอดก่อนดีกว่ามั้งเอ้าเย้เคกูจะตายเอากูไม่ได้กลับบ้านทีหนึ่งนี่ไงบวกกันแล้วไงไม่เอากูไม่บวกกูกลัวเพื่อนเพื่อนจังหวะนี้ต้องเพื่อนเราพร้อมแล้วเพื่อนอ๋อจบเลยมั้ยล่ะเพื่อนเอาไหมกล้าเปล่ากล้าเปล่าเข้ามาดิเข้ามาอุ้ยกูขอโทษเพื่อนนี่ไงเขาเรียกอันติขู่มึงเข้าใจเปล่ามังกรต่อเลยเพื่อนอืมไม่เหี้ยจริงทำไม่ได้เนี่ยร้านมังกรเพื่อนเนี่ยเขาตีตั้งนานกูเพิ่งมาตีตายเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยใครฆ่ากูวะโอ้โหเต็มตีนนักมวยมันดาเมจแรงมันนักมวยเนี่ยตายโง่มากเลยไม่น่าเข้าไปเลยแม่งเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าเหนื่อยเฮ้ยเพื่อนอย่าตายหมดเลยกูขอพี่ช้างนี่มึงห้าวอย่างวะบวกฆ่ามันดิฆ่ามันดิเอาไหมน่ะเอาไหมน่ะโดนไหมน่ะเมื่อกี้อีเหมือนไส้เพื่อนออกกลางครับเพื่อนจะได้จบเราได้เปรียบอยู่นะไวโอเลตมันยังดาเมจไม่ค่อยแรงอ่ะรู้แล้วว่าโจมตีมันก็มาดิไอ้เจ้านี่ไงนะคอร์สนี่ไงเยอะอีกแล้วครับพี่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไว้น่ะรอเลี้ยวปีกสวยล่างนี้นี่ไงเฮ้ยเพื่อนอย่าทำเขาขอโทษนี่ไงฟาดหน้าไปเอามันดิเอามันชนะเพราะเพื่อนไม่มีเพื่อนกูไม่บวกนาดีสวยเพื่อนสวยอย่างนั้นแหละจังหวะนี้ต้องจบแล้วเพื่อนอย่ายื้อให้มันนานกว่านี้เลยขอร้องไปเลยยิงเลยยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โหอยากจะแทงบ้านให้เหลือเกินแต่ป้อมเฮียอะไรก็ไม่รู้ยิงเจ็บชิบหายแตกไปดิเรียบชนะเรียบร้อยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเดี๋ยวดูสถิติกัน
เรากาดสุดในทีมเพื่อนเพื่อน